ความไม่มั่นใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องอยู่กับมันตลอดไปจะไม่มั่นใจกับหนูมากชอบใช้กาวตาช้างติดหนูเพื่อนจะชอบล้อหนูว่าหนูเป็นลิงเราเป็นศิลปินต้องดูดีถึงจะมีงานทำหน้าตาหล่อแต่ตาเศร้าทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากความกล้าอย่าเฝ้าผมเขาถ้าพังนัดจะเอาลูกปั้นเฟี้ยงใส่ลงมากระดุมเฮ้ยอันเนี้ยเลิศสุดผลงานตัวแม่เห็นแล้วไม่อยากเรียกว่าแม่เลยและนี่คือเวทีที่ทุกการตัดสินใจมีผลลัพธ์เป็นคำตอบปรับรูปหน้าให้ดูมีความเป็นเฟมินีนมากขึ้นมีเรื่องของบอดี้ด้วยเวลาเราดึงคอนะเราดึงที่กล้ามเนื้อจมูกน้องคดคางเนี่ยปรับให้พุ่งออกมาข้างหน้ามากขึ้นเป็นต้อนเนื้ออารมณ์บริเวณหัวตาทางด้านขวาเดี๋ยวต้องตรวจทีละก้อนใครจะเป็นผู้ถูกเลือกในครั้งนี้ Surgery Wall สงครามแห่งความงามทุกวันจันทร์เวลา 3:15 นาที